รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการสุดล่าฟ้าเขียวค่ะรายการสุดล่าฟ้าเขียววันนี้ขอนำเสนอรายการตอนใหม่คือมหัศจรรย์ถ้ำไทยซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับถ้ำในภาคต่างๆของประเทศไทยซึ่งมีมากกว่า 5,000 ถ้ำนะคะที่ผ่านมาทางรายการได้นำเสนอสถานที่สำคัญทั้งทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติตลอดจนชีวิตสัตว์ป่าในต่างประเทศมานานถึง 16 ปี แต่เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ไปทั่วโลกจึงทำให้ทางทีมงานเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปถ่ายทำสารคดีในต่างประเทศได้จึงต้องขอนำเสนอสถานที่สำคัญที่น่าสนใจในประเทศทั้งทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติในประเทศไทยให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ขอให้คุณพ่อเรียนให้ท่านผู้ชมทราบถึงที่มาของรายการมหัศจรรย์ถ้ำไทยให้ท่านผู้ชมฟังด้วยค่ะก็เป้ได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้วถึงสาเหตุว่าทำไมทีมงานของเราไม่สามารถจะเดินทางไปถ่ายทำรายการในต่างประเทศเมื่ออย่างที่เคยทำมาแล้วตลอดมาทางทีมงานก็เลยมาหารือกันว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีสถานที่ที่น่าสนใจอะไรบ้างที่จะนำมาถ่ายทำเป็นสารคดีเสนอให้กับท่านผู้ชมเนื่องจากผมเป็นสมาชิกของสมาคมอุทยานแห่งชาติซึ่งได้จัดตั้งชมรมถ้ำวิทยาขึ้นซึ่งผมก็เป็นสมาชิกของชมรมด้วยทำให้ทราบเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับถ้ำในเมืองไทยซึ่งน่าสนใจที่เราจะนำมาเสนอในรูปแบบของสารคดีก็จึงตัดสินใจที่จะทำรายการให้ชื่อว่ามหัศจรรย์ถ้ำไทยขึ้นอยากเรียนว่าประเทศไทยของเรานี่มีถ้ำกระจายอยู่ทั่วทุกภาคนะครับและหลายแห่งหลายถ้ำก็มีชื่อเสียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยวอยู่แล้วแต่ถ้ำส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในความดูแลของ2 กรมก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้ซึ่งการจะเข้าไปถ่ายทำสารคดีในถ้ำเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตจากกรมทั้งสองซึ่งในเรื่องนี้ผมอยากจะขอให้คุณคงศักดิ์ได้เล่าให้ฟังถึงระเบียบการในการขออนุญาตครับก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของไทยเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ในกรมอุทยานจะแบ่งไปเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าอุทยานก็ตามระเบียบเนี่ยเขาอย่างมันก็จะแบ่งเป็นว่าเราจะเที่ยวแบบไหนสมมุติถ้าเกิดเราไปเที่ยวธรรมดาเนี่ยเราก็จะไปเสียเงินที่หน้าด่านแล้วก็เข้าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือ2เราจะพักในอุทยานเราก็จะต้องติดต่ออุทยานล่วงหน้ามีค่าบ้านพักมีค่าเข้าอะไรตามระเบียบและอันที่3ก็คือของเราเนี่ยมาถ่ายทำสารคดีหรือถ่ายทำภาพยนตร์อันนี้ค่อนข้างจะต้องทำเอกสารให้ถูกต้องคือเราจะต้องทำหนังสือยื่นถึงกรมอุทยานให้รู้ว่าเราจะทำที่ไหนเพื่อขอใบอนุญาตและเสียค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมเนี่ยที่จริงเรานักท่องเที่ยวอาจจะดูว่า
ซึ่งมันจะเสียเงินไปก็บางทีก็หลายตังค์นะ แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ให้กับอุทยาน เพราะว่าเงินค่าธรรมเนียมเนี้ยมันจะเป็นเงินบำรุงในการรักษาดูแลความเสียหายที่จะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ของนักท่องเที่ยวเองอย่างพวกผมไปทำสารคดีเนี่ยมันก็ยังไม่รู้นะเราอาจจะไปเหยียบหญ้าเหยียบอะไรแต่เงินพวกนั้นเนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็จะไปบำรุงรักษาให้อุทยานของเราเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยเราต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอให้คุณพ่อเล่าว่าทำไมเปิดรายการมหัศจรรย์ถ้ำไทยด้วยถ้ำผายาวเป็นตอนแรกคะเพราะว่าเป้ไม่เคยได้ยินชื่อถ้ำนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็แต่ละถ้ำที่ทางทีมงานพิจารณาว่าจะเลือกไปถ่ายทำก็มาจากการได้พูดคุยกับผู้ที่ได้เคยไปเยือนถ้ำเหล่านั้นมา ก็อยากจะเรียนว่าถ้ำผายาวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวงในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย แล้วก็ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าไปชม ก็จากผู้ที่เข้าไปเยือนเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่โตกว้างขวาง แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย มีความยาวถึง 2.6 กิโลเมตร แล้วก็มีห้องโถงที่ใหญ่มากเนี่ย1 ห้อง มีความกว้างถึง 48 เมตรนะ แล้วก็ยาวมากด้วย ก็สามารถจุคนได้ถึงประมาณ 1,000 คน และนอกจากนั้นยังมีห้องโถงเล็กๆ อีก 42 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็มีหินงอก หินย้อย และประติมากรรมถ้ำเป็นรูปต่างๆ แปลกตาเฉพาะตัวของถ้ำนี้ เราก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะไปที่ถ้ำผายาว แล้วนอกจากถ้ำผายาวแล้วเนี่ยก็ในละแวกเดียวกันเนี่ยก็มีถ้ำที่น่าสนใจอีกหลายถ้ำซึ่งเราก็คิดว่าไหนๆเราไปแล้วเนี่ยก็อยากจะถ่ายทีเดียว 5-6 ถ้ำเลย ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะมาดูในตอนนี้ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยโควิดระบาดในรอบใหม่เนี่ยก็ทำให้มีการห้ามเดินทางข้ามจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดที่ถูกประกาศให้เป็นสีแดงนะหรือสีส้มทีนี้เมื่อเราไปผมก็ถือว่าจังหวะของเราดีนะเพราะเราได้มีโอกาสไปถ่ายถ้ำทั้งหมดเนี่ย5 ถ้ำด้วยกันก็เรียกว่าเรามีสต็อกพอที่ขณะนี้ก็ห้ามเดินทางนะเราก็สามารถที่จะมีเรื่องราวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมก็เริ่มต้นด้วยถ้ำผายาวนะซึ่งถ้ำผายาวนี้ก็เป็นที่นิยมแต่ว่าเขายังไม่เปิดทั่วไปนะก็เดี๋ยวเราก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังแต่จะมีทั้งหมดถึง3 ตอนนะเพราะมีเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังมากด้วย แล้วเดินทางไปถ้ำนี้กันยังไงคะ อันนี้เราต้องเท้าความไปเลยว่าทีมงานของเราเนี่ยไปรวมตัวกันที่จังหวัดเชียงรายเราไปพักค้างคืนไว้ก่อนล่วงหน้า1 คืนแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็นั่งรถตู้รวมกันนั่งรถตู้ไปครับก็จะสะดวกสบายมันเดินทางค่อนข้างจะง่ายดีขั้นแรกอันดับแรกเราจะต้องไปที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเพื่อยื่นใบขออนุญาตที่ผมเรียนครั้งแรกว่าเราต้องขออนุญาตเข้าซะก่อนให้ถูกต้อง
แล้วก็ไปยื่นที่ตัวอุทยานแห่งชาติดอยหลวงก่อน หลังจากนั้นเราก็มูฟออกจากตัวอุทยานเนี่ยเพื่อเดินทางไปที่ถ้ำผายาวเพื่อจะพบกับมีผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้าน ซึ่งพวกนี้น่ารักมากครับเขาค่อนข้างจะเอาใจใส่พื้นที่ดูแลพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติของถ้ำไว้ค่อนข้างจะอนุรักษ์ทำให้เราได้เข้าไปทำรายการอย่างง่ายขึ้นเข้าใจขึ้นว่าถ้ำเนี้ยเป็นยังไง ก็เมื่อคณะของเราเดินทางไปถึงที่ถ้ำผายาว ก็มีพวกผู้ใหญ่บ้านต่างก็มาต้อนรับอย่างที่คุณคงศักดิ์ได้พูดไปแล้ว แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยหลวงเนี่ยร่วมไปด้วย3-4 คนนะเพื่อช่วยดูแลเรา เมื่อเราไปถึงที่ทางเดินขึ้นถ้ำเนี่ยเขาก็มีแผนผังเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราก็ไปดูกันว่าเรามีที่ไหนบ้างเราจะไปยังไงต่างๆ เมื่อทุกคนพร้อมเราก็เริ่มเดินขึ้นเขาระยะทาง600 เมตร600 เมตรที่เดินขึ้นนะครับก็เรียกว่าเหนื่อยเอาการแต่ว่าต้องขอชมแล้วก็ชมเชยและขอบคุณทางหมู่บ้านทางอบต.ที่เขาได้ทำบันไดไว้600 เมตรนะก็บันไดทั้งหมดก็ประมาณ300 ขั้นด้วยกันก็เดินสะดวกนะแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นเนี่ยอากาศดีมีแดดเพราะว่าอยู่ในเดือนธันวาคมช่วงหน้าหนาวทางภาคเหนือพอดีจึงไม่ร้อนแล้วระหว่างที่เดินขึ้นก็มีทิวทัศน์สวยงามให้ชมแล้วเดินขึ้นไปก็ไปถึงปากถ้ำเนี่ยก็ราว11 โมงเช้าทางไกด์ก็แนะนำบอกว่าให้พวกเราทานอาหารกลางวันซึ่งทางหมู่บ้านเนี่ยได้เตรียมไว้นะครับมีข้าวเหนียวมีไก่ย่างมีอะไรต่างๆแบบอาหารท้องถิ่นนะซึ่งพวกเราก็ชอบนะครับก็ได้ทานกันแล้วก็นั่งคุยเพื่อเตรียมการว่าเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะได้พบอะไรกันบ้างเพราะว่าต้องเรียนว่าในถ้ำนี่มืดนะไม่มีไฟฟ้าเลยทุกคนเนี่ยจะต้องมีไฟฉายติดตัวส่วนใหญ่พวกเราก็จะมีไฟที่สวมศีรษะติดอยู่ที่หน้าผากนะเพื่อสะดวกในการมองเห็นทางที่แนะนำบอกว่าให้เราทานอาหารก่อนเข้าถ้ำเนี่ยเพราะว่าจะต้องเดินกันยาวมากในถ้ำนะฟังดูแล้วนี่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะแล้วในถ้ำมันก็ไม่มีม้านั่งหรือที่จะนั่งพักได้ถ้าอยากจะนั่งก็นั่งกับพื้นถ้ำหรือไม่ก็บนหินแต่บนหินก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเราไปนั่งหรือไปรบกวนไปจับก็จะทำให้พวกหินงอกหินย้อยเนี่ยเสียหายนะแล้วก็ตายไปด้วยไม่เติบโตอีกก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นก็ต้องทานอาหารกันก่อนแล้วก็ไม่สะดวกที่จะนำอาหารเข้าไปทานในถ้ำนะเพราะว่าต้องแบกเข้าไปเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องทิ้งขยะทิ้งเศษอาหารอีกฟังคุณพ่อเริ่มเล่าก็เห็นว่าการถ่ายทำสารคดีเรื่องถ้ำเนี่ยต้องเดินมากจริงๆเลยนะคะเพราะว่าในถ้ำเนี่ยไม่สามารถมีพาหนะใดๆในถ้ำได้เลยเพราะว่าต้องเดินขึ้นเขาไปเพื่อไปยังถ้ำนั้นด้วยค่ะ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าเพราะ ก
นี่มันแค่เริ่มต้นนะครับคุณเป้มันไม่ใช่ว่าแค่เห็นว่ายากลำบากนะแต่มันสนุกจริงๆเพราะว่าการเข้าถ้ำเนี่ยมันต้องเดินอย่างเดียวเลยแล้วไม่ใช่เดินธรรมดาเลยเดินแบบสุดๆอ่ะไฟฉายอย่างที่ท่านได้พูดไว้อะอันนี้จำเป็นจริงๆครับทุกคนต้องมีไฟฉายถ้าไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เรานั่งทานข้าวกันอยู่เนี่ยทางชาวบ้านเป็นไกด์ของเราเนี่ยบอกแล้วว่าข้างหน้าจะไม่มีแทบจะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีแสงไฟที่จะทำอะไรได้อย่างเช่นแสงไฟที่จะนั่งทานข้าวความสะดวกสบายในช่องทางเดินเนี่ยไม่มีเลยทุกคนจะต้องมีไฟซึ่งใช้สปอตไลท์ไม่ได้ด้วยสปอตไลท์เท่าที่ทราบนะถ้าเราใช้สปอตไลท์ซึ่งมีไฟจ้ามากจนเกินไปจะทำอันตรายกับตัวธรรมชาติของผนังถ้ำแล้วสัตว์ที่อยู่ตามถ้ำด้วยยกตัวอย่างเช่นจิ้งหรีดหรือแมลงถ้ำต่างๆนะครับเราก็เดินไปประมาณสัก40 เมตรเราก็จะเจอโถงเพื่อจะได้สามารถที่จะพูดคุยหรือเปิดรายการตรงนี้ได้ถือว่าตรงนี้เหมาะมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงท่านผู้ชมครับผมได้มาที่ถ้ำผายาวแห่งนี้นี่เป็นครั้งแรกทำไมผมถึงรู้จักถ้ำผายาวผมเนี่ยอยู่ในห้องเดียวคือป่าดงพงไพรกับคุณพันลบกฤตยานวัฒน์ซึ่งท่านเนี่ยสนใจถ้ำผมก็รู้จากท่านว่าท่านเนี่ยได้เดินทางไปทั้งแทบหลายภาคทั้งภาคเหนือภาคใต้มาถ้ำต่างๆโดยเฉพาะยิ่งที่เชียงรายที่เนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังว่าท่านมาดูแล้ว24ถ้ำด้วยกันครับทำให้ผมเกิดสนใจซึ่งผมเรียนไปเมื่อตอนต้นแล้วว่าทางรายการสวนล่าฟ้าเขียวเนี่ยเราต้องการจะหาสถานที่ที่น่าสนใจมาทำก็มาคิดเรื่องถ้ำผมก็ได้แนวคิดจากคุณพันลบก็ในที่สุดถึงได้มีวันนี้ซึ่งผมกับทีมงานได้มาอยู่ที่ถ้ำผายาวเนื่องจากคุณพันลบได้มาที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งผมอยากจะขอให้คุณพันลบซึ่งคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ทั้งกรมอุทยานก็ดีทั้งชาวบ้านที่นี่นะช่วยเล่าต่อจากผมเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาก็เชิญคุณพันลบดำเนินการต่อเลยครับขอบพระคุณท่านปองพลไม่เป็นไรนะฮะที่กรุณาให้เกียรติผมมาร่วมนะฮะในการจัดทำรายการจริงๆแล้วในถ้ำในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากนะฮะเขาบอกว่ามีประมาณ 4-5 พันถ้ำนะฮะที่สำรวจที่มีฐานข้อมูลแล้วแต่ว่าที่ไม่มีฐานข้อมูลนี่มีเป็นนับหมื่นถ้ำนะเยอะมากนะครับสำหรับถ้ำผายาวนี้นะครับนะฮะผมเคยมาครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณต้นปีมานี้เองนะต้นปีมานี้เองนะคราวนั้นเนี่ยผมมาประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการถ้ำของชาตินะครับและในโอกาสนั้นนะครับผมก็มาตระเวนดูนะฮะถ้ำในเชียงรายเนี่ยนะแค่5 วันเนี่ยนะผมมาตระเวนดูประมาณ24ถ้ำแล้วก็พบว่าถ้ำผายาวเนี่ยก็เป็นถ้ำที่ถ้ำที่โดดเด่นน่าสนใจในหลากหลายมิตินะครับสำรวจแล้วเนี่ยนะก็พบเห็นอะไรที่มันสวยงามมากทั้งหินงอกหินย้อยภาพศิลป์ธรรมชาติเนี่ยสวยงามเยอะมากทีนี้เพิ่งมาทราบข้อมูลใหม่อีกแล้วนะครับว่าที่ผมไปคราวที่แล้วนี่นะข้อมูลมันยังไม่เพียงพอนะมาเจอน้องเนี่ยน้องก็บอกว่ามีตั้ง44นะฮะห้องโถงเล็กห้องโถงเล็ก44ห้องโถงใหญ่1ห้องโถงใหญ่นี่ใหญ่โตเลยนะครับเป็นเรียกว่าชัมเบอร์นะเคปชัมเบอร์นี่ใหญ่โตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีน้องเมย์เนี่ยจะนำเป็นไกด์นำชมถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้ำผายาวนี้เนี่ยยังเปิดให้กับสาธารณะไหมครับยังไม่เปิดเป็นทางการนะฮะตรงนี้ครับเนื่องจากที่ว่าเรายังไม่ได้มีการสำรวจอย่างจริงจังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านของสิ่งอำนวยความสะดวกยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็ยังขาดการประชาสัมพันธ์อีกเยอะครับผมครับก็แปลว่าถ้ำนี้นะฮะถ้าผมดูครั้งแรกเนี่ยก็เป็นถ้ำค่อนข้างเขาเรียกว่าเป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะอันซีนนะในสาธารณะกัน
เมื่อคุณพ่อได้แนะนำรายการและผู้ที่จะร่วมไปสำรวจถ้ำผายาวแล้วก็ได้ชี้แจงเบื้องต้นเกี่ยวกับถ้ำผายาวต่อไปนี้ก็จะลงไปสำรวจแล้วก็ถ่ายทำรายการสารคดีเกี่ยวกับตัวถ้ำแล้วนะคะแต่เสียดายที่เวลารายการหมดลงก่อนนะคะวันนี้จึงต้องขอนำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำด้วยกันในตอนหน้าค่ะครับก่อนที่จะจากกันเพราะเวลาหมดนะครับผมกับทีมงานก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนที่ได้เฟื้อสนับสนุนรายการสุดล่าฟ้าเขียวของเรามาตลอดแล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมท่านก็เห็นแล้วว่าเนื่องจากปัญหาโควิดระบาดเนี่ยทำให้พวกเราไม่สามารถเป็นรวมตัวไปถ่ายทำในห้องส่งเพราะผมเองอยู่ที่เชียงใหม่ครับส่วนคุณคงศักดิ์กับเป้อยู่ที่กรุงเทพก็เลยต้องใช้แบบวิดีโอคอนเฟรนซ์หรือ Zoom Meeting เนี่ยมาในการออกอากาศในครั้งนี้ครับก็เวลาหมดแล้วนะครับผมกับทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ